ดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกครับเป็นกระจาดใส่ขนมจีนที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับหลังจากใช้งานแล้วนะดีกว่าทิ้งไปนะครับตัวกระจาดนี้ยังพอใช้งานได้กันอยู่ครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากกระจาดพลาสติกกระจาดขนมจีนครับผม